กระเด็นใส่มือเขาเบี้ยว ปลาส้มเมื่อวานทอดคลุกแป้งไหมอ่ะ ไม่ได้คลุกแป้งห่อไว ถ้าห่อใบกระเด็นแต่ถ้าคลุกแป้งไม่กระเด็นเดี๋ยวคลุกไข่ก็กระเด็น เนี่ยปลาหมอชำแหละพร้อมเครื่องแกงผสมกะปิแท้มีเครื่องแกงต้มและเครื่องแกงเผ็ดปลาหมออับเกลือทอดในน้ำมันท่วมตัวกินได้ทั้งเกล็ดมีรสชาติกรอบปลาหมอหมักเกลือปลาสดเนื้อกรอบนอกนุ่มในปลาหมอนุ่มหวานมัน ปลาหมอส้มปลาหมอร้าปลาลาใต้ปลาหมอแดดเดียวกะปิแท้ผลิตด้วยกรรมวิธีพื้นบ้านเค็มน้อยไม่ปนแป้งไม่เจือสีไม่ใส่ผงชูรส